สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจริง Baby จิงโกะนะคะวันนี้ก็มาตามสัญญาแล้วนั่นก็คือเทคนิคการเรียนภาษานะคะก็ในคลิปนี้จริงจะบอกเทคนิคการเรียนภาษาด้วยตัวเองที่จริงใช้ทั้งกับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีก็จะมีครบเลยทั้งฟังพูดอ่านเขียนถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปเทคนิคการเรียนให้ได้เกียรตินิยมที่จริงเพิ่งลงไปเนี่ยก็อย่าลืมไปดูนะคะเดี๋ยวจริงจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปให้อันนี้ก็เกริ่นก่อนนะคะเผื่อใครเพิ่งมาติดตามหรือว่าเพิ่งเคยดูคลิปนี้ของจริงเป็นคลิปแรกหลักๆจริงจะพูดได้3ภาษานะคะก็คือไทยอังกฤษเกาหลีส่วนจีนกับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็คือเป็นอะไรที่รู้แบบงูปลาเลเวลแบบเด็กอนุบาลอะไรประมาณนี้ภาษาไทยก็คือจะเป็นภาษาแรกอยู่แล้วส่วนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็คือชอบมากตั้งแต่เด็กแต่ว่าจะได้เยอะขึ้นตอนที่ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาตินะคะแต่ว่าตอนนั้นจริงเข้าไปตอนเกรด 9ก็คือเรียนแค่4 ปีหลังจากนั้นก็จบมหาลัยธรรมศาสตร์คณะวารสารอินเตอร์นะคะก็เลยจะได้ใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนตั้งแต่อายุแบบ15-16อย่างเงี้ยจนถึง22-23เลยส่วนภาษาเกาหลีเนี่ยไม่เคยไปเรียนที่ไหนมาก่อนเลยจริงๆไม่เคยไปเรียนที่โรงเรียนมาก่อนศึกษาเองล้วนๆเลย Google คือแหล่งการเรียนรู้หลักนะคะมันมาจากตอนอายุ13ที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ภาษาใหม่เพราะว่าเรียนภาษาจีนที่โรงเรียนเราคือไม่เข้าหัวเลยไม่รู้เรื่องเลยลอง Google ดูว่าภาษาไหนที่มันน่าเรียนหรือว่าภาษาไหนที่มันง่ายอะไรเงี้ยตอนแรกคือดูญี่ปุ่นเพราะว่าชอบภาษาญี่ปุ่นมากเคยขอเรียนสมัยเด็กๆเนี้ยแต่ว่าเหมือนสมัยก่อนผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ได้มองว่าการมีภาษาที่3มันเป็นสิ่งที่จำเป็นก็คือไม่ได้รับการสนับสนุนตรงนี้เราก็เลยแบบถอดใจไปเพราะรู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นเนี้ยมันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กอายุ13ที่จะเรียนด้วยตัวเองก็เลยลองดูภาษาเกาหลีนะคะแล้วเราก็ค้นพบว่าเราสามารถจำพวกตัวอักษรอะไรอย่างนี้ได้ไวมากแล้วก็สามารถอ่านออกเขียนได้ไวมากๆจริงเพราะเรารู้สึกว่าตัวอักษรหลายๆตัวของภาษาเกาหลีมันคล้ายกับภาษาไทยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบจำไวเลยจะได้พื้นฐานการอ่านแล้วก็เขียนอะไรอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วพอเราไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติอย่างเงี้ยก็จะมีรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนเป็นคนเกาหลีเวลาเราสงสัยอะไรเราก็จะถามเขาได้เพื่อนก็ช่วยอธิบายอะไรอย่างนี้นิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะได้แต่แบบคำหยาบมาจริงๆภาษาเกาหลีเราเพิ่งเริ่มตั้งใจศึกษาเมื่อประมาณปี2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าหลังจากที่ได้ไปเกาหลีเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบซึมซับมาบ้างแล้วก็รู้สึกว่าไหนๆก็ได้มาแล้วก็พยายามอีกนิดนึงละกันเราก็จะได้สื่อสารได้ดีขึ้นตอนนี้สกิลการฟังแล้วก็พูดก็เลยพัฒนามากๆฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนภาษาด้วยตัวเองแบบจริงเราจะมาบอกเทคนิคทุกอย่างที่เราใช้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกที่สำคัญที่สุดก็คือการศึกษาโครงสร้างประโยคของภาษานั้นๆนะคะเราจำเป็นต้องรู้ว่าในภาษานั้นเนี่ยอะไรอยู่ตรงไหนเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ได้ไวขึ้นอย่างภาษาไทยอังกฤษจีนอย่างเงี้ยก็จะเป็นประธานกริยากรรมใช่ไหมแต่อย่างภาษาเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นประธานกรรมแล้วก็กริยาจะอยู่ท้ายตัวอย่างประโยคนะคะฉันชอบภาษาไทย I like Thai language 我喜欢泰语เนี่ยจะเห็นได้ว่าโครงสร้างประโยคมันเหมือนกันเราแค่เปลี่ยนคำเป็นภาษานั้นๆเลยแต่ถ้าเป็นภาษาเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น저는 태국어를 좋아합니다หรือว่า私はタイ語が好きですถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นฉันภาษาไทยชอบส่วนใหญ่ถ้าภาษาไหนโครงสร้างประโยคเหมือนกันเนี่ยเราจะเรียนภาษานั้นได้ไวขึ้นนะคะอย่างคนไทยเนี่ยจะสามารถเรียนภาษาอังกฤษกับจีนได้ไวส่วนคนเกาหลีอย่างเงี้ยก็จะเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ไวมากแต่ว่าเขาจะมีปัญหากับการเรียนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะสลับแบบเอากรรมมาก่อนกริยาอะไรประมาณนี้พอเรารู้โครงสร้างประโยคปุ๊บสกิลการเรียนภาษามันก็จะแบ่งเป็นฟังพูดอ่านเขียนฉะนั้นเราจะเริ่มจากการฟังก่อนเลยไม่ว่าจะภาษาไหนการทำให้เราคุ้นชินกับภาษานั้นๆด้วยการฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพอเราได้ฟังได้ยินบ่อยๆจนเราชินเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าภาษานั้นเป็นภาษาที่แปลกอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยวิธีที่จริงทำตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเป็นภาษาอังกฤษเราจะฟังเพลงสากลตั้งแต่ประถมเลยแล้วก็เวลาไปเรียนอย่างเงี้ยในรถคือป๊าก็จะมีจอที่เป็นคาราโอเกะเวลาเราฟังเพลงเราก็สามารถอ่านเนื้อร้องได้เราก็จะพยายามจำเนื้อร้องไปด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาดูหนังจริงจะดูเป็น soundtrack ภาษาอังกฤษแล้วก็มีซับไทยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะบางคนจะชอบดูหนัง soundtrack แบบไม่มีซับเพราะเขารู้สึกว่าจะเรียนได้ไวกว่าแต่ว่าอย่างจริงเนี่ยรู้สึกว่าการดูหนังแล้วมีซับไทยไปด้วยมันทำให้เราเข้าใจถึงคอนเท็กซ์ถึงแบบเนื้อหาที่เขากำลังพูดถึงอยู่เพราะอย่างจริงเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่สามารถเดาคอนเท็กซ์ที่เขาพูดได้เสมอไปบางทีอาจจะเดาผิดก็ได้เลยคิดว่าการที่มีแบบอย่างน้อยไกด์ไลน์ให้เรารู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไรอยู่มันก็จะทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้แล้วพอเราโตมาเนี่ยก็จะดู YouTube Beauty เป็นแบบฝรั่งหมดเลยเช่นแบบ Michelle Phan I am Karen No หรือว่า Jen Im ส่วนภาษาเกาหลีเนี่ยจริงรู้สึกว่าการฟังเพลงมันไม่ได้ช่วยเท่าการดูหนังหรือว่าดูรายการ Variety หรือแม้กระทั่งแบบดู V Live เพราะภาษาที่เขาใช้ในเพลงเนี่ยมันจะเป็นภาษาที่แบบเว่นๆเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่สามารถมาใช้ใน daily conversation ได้การดูหนังดูรายการ Variety หรือว่า V Live อย่างเงี้ยเราก็จะได้ฟังพวกบทสนทนาในชีวิตประจำวันจริงๆได้มากกว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ formal language ชนดันมาหรือว่าเป็นพันมา informal และเวลาดูอย่างเงี้ยก็ให้มีซับแปลหน่อยเพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรแต่อย่างที่บอกเราไม่สามารถแปลคำต่อคำได้นะคะก็ดูเอาแบบเนื้อหารวมๆก็พอ
ก็พยายามฟังเยอะๆฟังให้คุ้นชินนะคะถ้าเราไม่สามารถไปต่างประเทศเพื่อไปฟัง native speaker เขาพูดได้เนี่ยเราก็เรียนรู้จากสื่อต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงดู YouTube อะไรเงี้ยพยายามดูเยอะๆฟังเยอะๆเราจะได้ซึมซับได้ไวขึ้นต่อมาก็คือการพูดนะคะวงจรการพูดเนี่ยมันก็คือกล้าที่จะพูดออกไปเรา make mistake เราทำผิดพลาดเราก็เรียนรู้แล้วก็พูดใหม่อยากพูดเก่งก็ต้องลองพูดนะคะเราไม่สามารถพูดเก่งได้ด้วยการเงียบอะแน่นอนว่าถ้าเราฟังบ่อยๆอย่างน้อยก็ต้องพูดได้บ้างแหละอาจจะเป็นประโยคง่ายๆหรือว่าคำศัพท์อะไรเงี้ยจริงๆวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้พูดภาษานั้นได้ไวขึ้นก็คือการได้คุยกับเจ้าของภาษาจริงๆแต่อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการคุยกับ native speaker ใช่ไหมฉะนั้นเวลาเราอยู่คนเดียวหรือว่าดูอะไรก็ตามเนี่ยพยายามพูดออกมาเลยพยายามพูดตามเขาเรียนสำเนียงเขามันจะช่วยทำให้เราพูดเป็นธรรมชาติได้มากขึ้นที่สำคัญมากๆเลยก็คืออย่ากลัวที่จะพูดอย่ากลัวที่จะพลาดนะคะพูดผิดไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราผิดเพื่อให้เรียนรู้ถ้าเราลองใช้ภาษานั้นๆแล้วมีคนมาแบบอุ๊ยวันนี้พูดผิดอ่ะเราก็อย่าเพิ่งรู้สึกเคืองก็ลองถามเขาไปว่าแล้ววิธีพูดที่ถูกต้องมันเป็นยังไงหรอช่วยสอนหน่อยสิเราอยากพูดถูกแต่ถ้าคนนั้นเขาเป็นประเภทแบบ make fun อย่างเดียวต้องการจะล้ออย่างเดียวเงี้ยก็อย่าไปถือสาคนนิสัยแบบนี้เลย be kind and be quiet ถ้าพูดอะไรดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด you know แต่เอาเป็นว่าใครอยู่คนเดียวเนี้ยพูดไปเถอะอยู่คนเดียวไม่เป็นไรพูดไปเถอะเหมือนคนบ้าก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้พูดต่อมาคือการอ่านนะคะอย่างแรกเลยเราก็ต้องจำพวกพยัญชนะสระตัวอักษรของเขาให้ได้ทั้งหมดซึ่งวิธีที่จริงทำเนี่ยก็คือจดลงไปเลยจดไปจนกว่าจะจำได้พอจำได้แล้วก็ฝึกอ่านภาษานั้นๆเลยไม่ว่าจะเป็นข้อความแคปชั่นหนังสือข่าวฉลากหลังขวดสกินแคร์หรือแม้กระทั่งแบบคอมเมนต์ใน YouTube เห็นอะไรก็อ่านไปเลยอ่านออกเสียงด้วยเราจะได้ฝึกการพูดแต่ถ้าคล่องแล้วเนี่ยก็สามารถอ่านในใจได้นะคะเผื่อเราแบบอยู่บนรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเราจะอ่านออกเสียงก็อาจจะรบกวนคนข้างๆส่วนภาษาเกาหลีอย่างเงี้ยเวลาเห็นปุ๊บจริงจะพยายามอ่านออกเสียงไปเลยเราจะได้ฝึกการอ่านยกตัวอย่างเช่นเวลามีอีเวนต์อะไรใหญ่ๆ NCT จะชอบอัพรูปพร้อมข้อความยาวเหยียดมากๆอะไรเงี้ยเราก็จะอ่านเอามันเลยเดี๋ยวหาแป๊บอย่างเช่นอันนี้ NCT ได้ที่1แล้วเขาก็อัพรูปใช่ไหมอันนี้แทยองก็บอกว่า여러분첫음중 1등이에요 정말 많이 놀랐어요. 여러분들도 많이 놀랐죠? 데뷔하고 여러분들과 함께 열심히 뛰어왔는데 고생 많았어요. 사랑하고 앞으로도 좋은 일만 가득하길 기도할게요. 감사합니다 อะไรเงี้ยก็อ่านไปเลยทุกคนอ่านไปเรื่อยๆเราจะได้คล่องถ้าอ่านแล้วคำไหนไม่เข้าใจก็เปิดดิกนะคะเราจะต้องเปิดดิกให้เป็นนิสัยอย่างจริงเวลาที่เจอคำศัพท์อะไรไม่รู้เงี้ยจะเปิดดิกทันทีถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคีย์เวิร์ดในการเสิร์ชของจริงจะเสิร์ชใน Google เลยจะเสิร์ชเป็นคำศัพท์นั้นๆเช่นสมมุติคำว่า accessibility บวก meaning นะคะจริงจะเสิร์ชความหมายเป็นภาษาอังกฤษก่อนก็คือเป็นคำศัพท์นั้นบวกคำว่า meaning มันก็จะขึ้นมาเลยเป็นความหมายนั้นแล้วเราสามารถเลือกดูได้ว่าเราอยากดูจากแบบดิกอันไหนอย่าพึ่ง Google Translate 100% นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกเสมอไปมันมั่วเยอะมากแต่ถ้าเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยจริงจะเปิดดิกของ Naver นะคะเพราะว่าในดิกอันนั้นเวลาเราเสิร์ชคำศัพท์ปุ๊บมันจะมีทั้งความหมายแล้วก็มีตัวอย่างในประโยคไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างจริงๆจังๆหรือว่าตัวอย่างที่ศิลปินพูดใน V Live อย่างเงี้ยเขาก็มีดิกของ Naver คือมีประโยชน์มากจริงเราสามารถเห็นพวก daily conversation ได้เราสามารถรู้ได้ว่าเขาใช้คำนั้นกับประโยคอะไรบ้างแต่ถ้าสมมติเราไปต่างประเทศแล้วเห็นป้ายอะไรที่เราไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ Google Translate จากรูปได้นะคะมันจะขึ้นเป็นคำนั้นให้ดูเลยถึงบางทีมันจะไม่ตรง 100% แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ไอเดียคร่าวๆวันนึงจริงเปิดดิกเยอะมากแล้วก็เสิร์ช Google เยอะมากนะคะไม่ต้องกับแค่เรื่องภาษาคือเราเสิร์ชทุกอย่างจริงๆรู้สึกว่าถ้าสมมติเราทำอันนี้ให้เป็นนิสัยเราจะเรียนรู้ทุกอย่างได้ไวขึ้นสกิลสุดท้ายนะคะการเขียนการพิมพ์การที่เราจะเขียนได้เนี่ยเราก็ต้องรู้โครงสร้างประโยคก่อนรู้คำศัพท์แล้วก็รู้ความหมายของมันอันนี้จริงๆก็เหมือนการพูดแหละเขียนไปเลยเขียนผิดก็แก้แล้วก็เขียนใหม่อยากเขียนเก่งก็ต้องฝึกเขียนนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นบางภาษาที่จริงรู้สึกว่าการเขียนมันยากมากแบบบางคำศัพท์อย่างเงี้ยมันเป็นตัวคันจิเป็นตัวอักษรจีนเราไม่รู้ว่ามันเขียนไงจริงๆจริงก็จะใช้ voice ในการพิมพ์นะคะเวลาที่มีคนญี่ปุ่นพิมพ์มาใน Ask จริงอย่างเงี้ยบางทีเราแบบอ่านแล้วพอเข้าใจว่าเขาพูดว่าอะไรแต่ว่าเราขี้เกียจพิมพ์หรือว่าเราไม่รู้ว่ามันจะต้องพิมพ์ยังไงหรือว่าหาตัวอักษรในคีย์บอร์ดช้ามากจริงก็จะเข้าไปในคีย์บอร์ดภาษาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเขาชมว่าแบบคาวาอิอะไรเงี้ยเราก็จะกด voice เลยแล้วก็อาริกาโตคุไซมัสแค่เนี้ยก็ได้แล้วอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแฮกแล้วกันเนาะส่วนตัวจริงว่าถ้าอยากจะเขียนเก่งเนี่ยสกิลการอ่านก็ต้องแน่นก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราอ่านออกเราก็รู้ความหมายเราก็จะสามารถเขียนได้นี่ก็เป็นเทคนิคสำหรับฟังพูดอ่านเขียนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะบอก7สิ่งที่ควรทำให้เป็นนิสัยถ้าเราอยากเรียนภาษาเก่ง1คือตั้ง mindset ตัวเองว่าการเรียนภาษามันเป็นสิ่งที่สนุกนะคะอย่างเราเนี่ยคือชอบเรียนภาษามากจริงชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษาได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกเราสามารถเที่ยวต่างประเทศได้อย่างสบายใจ2
เสพสื่อภาษานั้นเยอะๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรภาพเสียงอย่างเราอย่างเงี้ยจะใช้โปรแกรมใช้แอปแล้วก็แกดเจิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยตั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กๆที่เราติดเกมออนไลน์8 ปีอะไรเงี้ยเราก็ตั้งค่าเกมของเราเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย 3. เปิดดิกให้เป็นนิสัยเวลาไม่รู้อะไรก็ให้เสิร์ชหาเลยนะคะอย่ารอพึ่งคนอื่นอย่างเดียวเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ว่างอย่างเราเนี้ยจะเรียนรู้ได้ไวเวลาที่เราหาข้อมูลอะไรด้วยตัวเอง 4. นะคะหาความเชื่อมโยงอย่างตัวอักษรจีนอย่างเงี้ยคือเราสามารถโยงกับรูปภาพได้หรือยังแบบตัวเลขเงี้ยเลข3ในภาษาไทยก็1 2 3ภาษาจีนก็อีซานภาษาเกาหลีก็จะเป็นอีซัมหรือว่าฮานาเจอเซตภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นอิจินิซานคือเห็นว่ามันคล้ายกันหมดเลย3ซานเซตซัมซันอย่างภาษาเกาหลีกับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาใช้คำคล้ายกันเยอะมากนะคะง่ายๆ simple อย่างเงี้ยก็จะเป็นคันดันรูปภาพซาจินกระเป๋าคาบังหรือว่ายักษ์กึถ้า2ภาษามันมีความเชื่อมโยงกันเนี่ยเราก็จะสามารถเรียนภาษาได้เร็วขึ้นข้อ5นะคะจดคำศัพท์จดความหมายให้เราจำได้ไม่ว่าจะจดในสมุดหรือว่าจดในโทรศัพท์เนี้ยก็ได้หมดเลยหรือถ้าอยากจำคำศัพท์ไวๆเนี่ยแนะนำให้ทำ flash card นะคะ flash card ก็คือเป็นกระดาษอันนึงเนี่ยแหละด้านนึงเป็นคำศัพท์ด้านนึงเป็นความหมายมันก็จะมีทั้งที่เป็นห่วงเป็นเล่มอะไรอย่างงี้อันนั้นก็มีขายหลายที่มากๆก็ลองไปซื้อมานะคะแล้วก็จดคำศัพท์ไว้ข้อ6นะคะเจออะไรก็ให้อ่านออกเสียงถ้าเราอยากฝึกภาษานั้นๆอยากฝึกพูดอ่านออกเสียงออกมาเลยแล้วก็เวลาดูรายการอะไรเงี้ยก็อย่าลืมพยายามเรียนสำเนียงเขาด้วยและข้อสุดท้ายนะคะอย่ากลัวที่จะ make mistakes นะคะอย่ากลัวที่จะพูดผิดหรือว่าเขียนผิดอะไรงี้เพราะว่าเราพลาดเพื่อให้เรียนรู้ทั้งนี้ทั้งนั้นการฝึกภาษาที่เร็วที่สุดที่ได้ผลที่สุดก็คือการคุยกับเจ้าของภาษาถ้ามีโอกาสก็go for it เลยก็คุยกับเขาเลยแล้วอีกทริคสำหรับคนที่อยากได้หลายภาษานะคะอันนี้เป็นส่วนตัวที่จริงใช้นะคืออย่างตอนที่เราพยายามเรียนภาษาเกาหลีอย่างเงี้ยเราจะเรียนภาษาเกาหลีเป็นภาษาอังกฤษนะคะคือถ้าอยากรู้อะไรเราจะ Google เป็นภาษาอังกฤษตลอดหรือถ้าเป็นภาษาที่ grammar มันคล้ายกันเช่นภาษาเกาหลีกับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยส่วนตัวเราค้นพบว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาเกาหลีมันง่ายกว่ามากๆบางทีที่เราอยากหาประโยคภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราจะหาเป็นภาษาเกาหลีไปเพราะว่ามันแปลตรงตัวกันเลยและนี่ก็เป็นเทคนิคทั้งหมดที่จริงใช้นะคะอย่างที่บอกเลยคือเราไม่ได้เรียนจากหนังสือเลยจริงๆก็เลยจะไม่สามารถแนะนำหนังสือเรียนภาษาได้นะคะเพราะว่าอย่างภาษาอังกฤษเนี้ยเราได้จากการเรียนโรงเรียนนานาชาติแต่ว่าภาษาเกาหลีเนี้ยเท่าที่เรารีเสิร์ชมาที่เขาแนะนำกันแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะก็คือจะเป็นหนังสือ Talk to Me in Korean อันนั้นมันจะมีเลเวล 1-10 เลยตอนนั้นเราก็เคยมีความคิดที่เราจะซื้อนี้มาแต่ว่าเขาจะมีแบบทดสอบให้ดูก่อนว่าเราอยู่เลเวลไหนเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปคือตอนที่เราทำอะเลเวลเรามันอยู่เลเวล 9 แล้วอะเราก็เลยคิดว่าบางทีเราก็ไม่ต้องซื้อทั้งหมดก็ได้ก็เลยยังไม่ได้ซื้ออะไรมาสักอย่างเลยก็ยังหาความรู้ทุกอย่างจาก Google อยู่แต่ถ้าใครมีหนังสืออะไรแนะนำกันสามารถคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยนะคะยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะใครที่ยังไม่ได้ซับที่ Channel จริงก็อย่าลืมกดซับด้วยแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย